สงครามมหาเทพได้เริ่มต้นขึ้นแล้วภายหลังจากการเจรจาสันติภาพทั้งหมดล้มเหลวพระกฤษณะก็เดินทางออกจากนครหัสตินาปุระกลับไปแจ้งข่าวแก่ยุทธิธิระและเหล่าปานดบว่าบัดนี้หนทางแห่งการประนีประนอมได้สิ้นสุดลงแล้วแม้ฝ่ายปานดบจะยอมลดข้อเรียกร้องจนเหลือเพียงแค่หมู่บ้าน5 แห่งแต่ทุรยศกลับไม่ยอมมอบแผ่นดินให้แม้เพียงแค่ปลายเข็มเมื่อคำพูดไม่อาจยุติความอายุติธรรมได้เหล่าปานดบจึงต้องจับศาสตราวุธขึ้นมาเพื่อทวงคืนสิทธิ์ของตนด้วยสงครามข่าวการศึกระหว่างเการบและปานดบแพร่กระจายไปทั่วชมพูทวีปอย่างรวดเร็วกษัตริย์และนักรบจากแคว้นต่างๆก็ต้องตัดสินใจว่าตนจะยืนอยู่ข้างราชวงศ์กุรุฝ่ายใดและแม้ว่าพระกฤษณะจะรักและก็สนิทสนมกับเหล่าปานดบมากแต่พระองค์กลับทรงประกาศไว้ว่าในสงครามครั้งนี้พระองค์จะไม่จับอาวุธขึ้นมาสังหารผู้ใดแต่ถึงอย่างนั้นนะครับทั้งอรชุนและทุรโยธต่างก็รู้ดีว่าหากพระกฤษณะอยู่ฝ่ายใดก็ตามฝ่ายนั้นย่อมได้เปรียบอย่างมหาศาลดังนั้นทุรโยธจึงรีบเดินทางไปยังกรุงทวารากาก่อนพวกปานดบเมื่อทุรโยธมาถึงพระกฤษณะก็กำลังบรรทมอยู่พอดีเขาจึงเลือกนั่งบนเก้าอี้ข้างพระเศียรของพระกฤษณะด้วยความมั่นใจว่าตนมาถึงก่อนย่อมมีสิทธิ์ได้เลือกก่อนไม่นานครับฝ่ายปานดบก็ส่งอรชุนมาขอความช่วยเหลือจากพระกฤษณะเช่นกันเมื่ออรชุนเดินทางมาถึงเขาก็ไม่ได้ขึ้นไปนั่งเสมอกับพระกฤษณะนะครับแต่ยืนประนมมือรออย่างนอบน้อมอยู่ตรงปลายพระบาทเมื่อพระกฤษณะลืมตาขึ้นมาบุคคลแรกที่พระองค์ทอดพระเนตรเห็นจึงเป็นอรชุนไม่ใช่ทุรโยธพระกฤษณะนะครับทราบจุดประสงค์ของทั้งสองดีอยู่แล้วพระองค์จึงเสนอทางเลือกให้ว่าฝ่ายหนึ่งจะได้รับกองทัพนารายณีอันเกรียงไกรที่เต็มไปด้วยนักรบฝีมือดีและอาวุธครบมือส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะได้รับแค่ตัวพระกฤษณะเพียงคนเดียวโดยที่พระองค์จะไม่จับอาวุธและลงมือต่อสู้กับผู้ใดเลยพระกฤษณะนะครับให้อรชุนเป็นผู้เลือกก่อนเพราะอรชุนมีอายุน้อยกว่าทุรโยธและเป็นบุคคลแรกที่พระองค์มองเห็นหลังจากที่ตื่นบรรทมทุรโยธได้ยินแบบนั้นก็เริ่มกังวลครับเพราะกลัวว่าอรชุนจะเลือกกองทัพนารายณีไปซะก่อนทว่าอรชุนกลับเลือกตัวพระกฤษณะผู้ที่จะไม่จับอาวุธแม้แต่ชิ้นเดียวโดยขอเพียงแค่ให้พระกฤษณะเป็นสารถีขับรถศึกให้แก่ตนก็พอคำตอบนี้แหละครับทำให้ทุรโยธดีใจอย่างมากเพราะเขาเชื่อว่ากองทัพจำนวนมหาศาลย่อมมีค่ามากกว่าชายเพียงคนเดียวที่ประกาศว่าตนจะไม่จับอาวุธต่อสู้เลยทุรโยธจึงได้เลือกกองทัพนารายณีอันยิ่งใหญ่ทั้งหมดกลับไปเป็นกำลังของฝ่ายเการบพระกฤษณะนะครับได้ถามกับอรชุนว่าเหตุใดจึงเลือกพระองค์ทั้งที่รู้ว่าจะไม่ได้รับกำลังทหารเลยแม้แต่คนเดียวอรชุนจึงตอบว่าข้าไม่ได้ต้องการกำลังจากพระองค์ข้าต้องการให้พระองค์อยู่ข้างข้าเพราะหากมีพระกฤษณะเป็นผู้ชี้ทางต่อให้ต้องเผชิญกับกองทัพทั้งโลกข้าก็ไม่หวาดกลัวไม่นานครับกองทัพจากแคว้นต่างๆก็ทยอยมารวมตัวกันฝ่ายปานดบรวบรวมกองทัพได้7อักษาหินีหรือประมาณ 1.5 ล้านคนส่วนฝ่ายเการบนั้นมีกองทัพมากถึง11อักษาหินีหรือประมาณ 2.4 ล้านคนรวมแล้วมีทหารช้างม้าและก็รถศึกเกือบ4 ล้านชีวิตกำลังจะเข้าสู่สงครามสายเลือดครั้งใหญ่ที่สุดแห่งยุคแต่ยังไงก็ตามนะครับพระพละรามพี่ชายของพระกฤษณะก็ไม่ต้องการจะร่วมรบกับฝ่ายใดเพราะพระองค์ทรงมีความสัมพันธ์กับนักรบทั้งสองฝ่ายก็เลยตัดสินใจออกเดินทางจาริกแทนการเข้าร่วมสงครามเมื่อถึงเวลานัดหมายกองทัพทั้งสองฝ่ายก็เคลื่อนเข้าสู่ที่ราบกว้างใหญ่ที่มีนามว่าทุ่งกุรุเกษตรดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่บัดนี้กำลังจะกลายเป็นสมรภูมินองเลือดฝ่ายเการบได้แต่งตั้งปู่พีสมะบุตรแห่งพระแม่คงคาให้ดำรงตำแหน่งเป็นแม่ทัพใหญ่แม้พีสมะจะรักเหล่าปานดบดุจหลานแท้ๆและก็รู้ดีว่าทุรโยธนั้นเป็นฝ่ายที่ก่อความอายุติธรรมแต่ด้วยหน้าที่ต่อบัลลังก์แห่งหัสตินาปุระพีสมะก็จำใจต้องยืนอยู่ฝ่ายเการบ
แต่พีสมะเนี่ยนะครับก็ได้ประกาศต่อหน้าทุรยศเอาไว้ก่อนแล้วว่าเขาจะไม่ลงมือสังหารพี่น้องปานดบและลูกหลานของตนเองเด็ดขาดในการรบวันแรกกันนะจึงไม่ยอมลงสู่สมรภูมิเพราะว่ากันนะนั้นเจ็บแค้นที่ถูกพีสมะดูหมิ่นอยู่เสมอตราบใดที่พีสมะยังเป็นแม่ทัพใหญ่กันนะจะไม่จับอาวุธลงสู่สมรภูมิเด็ดขาดส่วนฝ่ายปานดบก็ได้แต่งตั้งให้ธริตตัดยุมนะพี่ชายของนางเทราปดีผู้ถือกำเนิดจากกองไฟศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเกิดมาพร้อมกับคำทำนายว่าเขาจะเป็นผู้สังหารโทรณาจารย์ให้ขึ้นเป็นแม่ทัพก่อนการรบนั้นนะครับทั้งสองฝ่ายได้ตกลงธรรมเนียมแห่งสงครามร่วมกันเรียกว่าธรรมยุทธหมายถึงการทำสงครามโดยยึดกฎแห่งความถูกต้องและเกียรติของนักรบนั่นคือนักรบบนรถศึกควรจะต่อสู้กับนักรบบนรถศึกผู้ขี่ช้างควรต่อสู้กับผู้ที่ขี่ช้างผู้ที่วางอาวุธยอมจำนนหรือกำลังหลบหนีไม่ควรจะถูกสังหารสารถีคนเป่าสังและผู้ที่ไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้ควรได้รับการละเว้นและเมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าการรบจะต้องยุติลงไม่นานครับเสียงสังศึกจากทั้งสองฝ่ายก็ดังกึกก้องสะเทือนท้องฟ้าอรชุนนั่งอยู่บนราชรถทองคำซึ่งมีธงรูปหนุมานโบกสะบัดอยู่เหนือศีรษะโดยมีพระกฤษณะเป็นผู้จับบังเหียนอรชุนเนี่ยนะครับได้ขอให้พระกฤษณะขับรถไปหยุดอยู่ตรงกลางระหว่างกองทัพทั้งสองเพื่อให้เขาได้เห็นผู้ที่ตนจะต้องต่อสู้ด้วยแต่เมื่ออรชุนมองไปเบื้องหน้าเขากลับไม่ได้เห็นเพียงแค่ศัตรูแต่เห็นปู่พีสมะผู้ที่เคยอุ้มชูเขาตั้งแต่วัยเยาว์เห็นโทรณาจารย์อาจารย์ผู้ประสาทวิชาธนูเห็นญาติพี่น้องมิตรสหายและผู้ที่เขาเคยเคารพรักแขนขาของอรชุนก็อ่อนแรงร่างกายสั่นสะท้านและคันธนูคานทีวะก็หลุดจากมือร่วงลงบนพื้นรถศึกอรชุนเนี่ยนะครับกล่าวกับพระกฤษณะว่าข้าไม่ต้องการชัยชนะไม่ต้องการราชสมบัติและไม่ต้องการความสุขที่ต้องแลกมาด้วยเลือดของคนในครอบครัวหากชัยชนะนั้นหมายถึงการสังหารปู่อาจารย์และก็พี่น้องของตนเองพระกฤษณะรับฟังความทุกข์ของอรชุนอย่างสงบก่อนจะเริ่มถ่ายทอดคำสอนที่ภายหลังได้รับการเรียกว่าภควัตถีตาหรือบทเพลงแห่งองค์พระผู้เป็นเจ้าพระกฤษณะเนี่ยนะครับทรงสอนอรชุนว่าร่างกายเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไปแต่อาตมันหรือวิญญาณที่แท้จริงไม่เคยถือกำเนิดและไม่เคยตายมนุษย์มีหน้าที่ทำสิ่งที่ถูกต้องโดยไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ของการกระทำสำหรับอรชุนผู้ถือกำเนิดในฐานะนักรบหน้าที่ของเขาไม่ใช่การทำสงครามเพราะความโกรธหรือความโลภแต่คือการต่อสู้เพื่อหยุดความอยุติธรรมโดยวางความยึดมั่นส่วนตัวลงและยืนอยู่ข้างธรรมะแต่อรชุนเนี่ยก็ยังมีข้อสงสัยอยู่นะครับพระกฤษณะจึงประทานจักษุทิพย์ให้แก่เขาและสำแดงวิศวะรูปอันไร้ขอบเขตพระวรกายของพระกฤษณะขยายใหญ่ขึ้นครอบคลุมทั่วทั้งจักรวาลมีพระพักตร์และดวงเนตรนับไม่ถ้วนดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ดวงดาวเหล่าเทพและสรรพชีวิตทั้งปวงปรากฏอยู่ภายในพระวรกายเดียวพระกฤษณะตรัสว่าพระองค์คือการเวลาผู้ทำลายโลกและนักรบเหล่านี้ล้วนถูกการเวลากลืนกินไปแล้วอรชุนเป็นเพียงเครื่องมือผู้ที่จะต้องทำหน้าที่ของตนให้สำเร็จเมื่อได้เห็นความจริงนั้นอรชุนจึงก้มกราบพระกฤษณะก่อนจะหยิบคันธนูคานทีวะขึ้นมาอีกครั้งแล้วประกาศว่าความหลงผิดของข้าสิ้นสุดลงแล้วข้าจะปฏิบัติตามคำของพระองค์ทว่าทันใดนั้นเองล่ะครับยุทธธิระกลับวางอาวุธถอดเกราะแล้วก็ก้าวลงจากรถศึกด้วยเท้าเปล่าเขาเดินตรงเข้าไปยังกองทัพฝ่ายเการบท่ามกลางความตกตะลึงของนักรบทั้งสองฝ่ายยุทธธิระเนี่ยนะครับเดินไปคุกเข่ากราบแทบเท้าพีสมะเพื่อขออนุญาตทำสงครามกับปู่ผู้ที่เป็นที่รักพีสมะก็ตื่นตันใจและก็กล่าวว่าแม้ตนต้องยืนอยู่ฝ่ายเการบแต่หัวใจยังรักหลานทุกคนเสมอพร้อมกับประทานพรให้แก่ยุทธธิระให้ต่อสู้อย่างสมเกียรติและได้รับชัยชนะจากนั้นยุทธธิระก็เดินไปขอพรจากโทรณาจารย์
กฤษปาจารย์และท้าวสัญญะตามลำดับการกระทำของเขาทำให้เหล่าทหารทั้งสนามรบตระหนักว่าแม้กำลังจะทำสงครามสังหารกันแต่ยุทธิธิระก็ยังไม่ละทิ้งความกตัญญูและธรรมะเมื่อยุทธิธิระกลับมายังกองทัพของตนเองเสียงสังศึกก็ดังก้องขึ้นเช้าวันแรกสงครามทุ่งกุรุเกษตรก็เริ่มต้นขึ้นอย่างดุเดือดพีสมะต่อสู้ดุจเทพเจ้าแห่งสงครามแม้จะมีอายุมากแล้วแต่ฝีมือธนูของเขาก็ยังคงน่ากลัวเหนือกว่านักรบหนุ่มนับพันสอนจากคันธนูของพีสมะพุ่งลงมาราวกับพายุฝนสังหารเหล่าทหารฝ่ายปานดบจำนวนมากแม้อรชุนจะมีฝีมือมากพอที่จะต่อกรกับพีสมะได้แต่อรชุนก็ไม่อาจจะตัดความผูกพันที่มีต่อปู่ลงได้เขาจึงรบอย่างลังเลและออมมืออยู่เสมอขณะเดียวกันพีมะก็นำคาถาบุกทะลวงแนวรบสังหารเหล่าพี่น้องเก่ารบไปหลายคนคัตโตตะกัดบุตรครึ่งยักษ์ของพีมะก็เข้าร่วมสงครามพร้อมกับกองทัพรากสดใช้เวทมนต์และภาพลวงตาสร้างความปั่นป่วนให้กับกองทัพเก่ารบอย่างมากจนสงครามล่วงเข้าสู่วันที่ 9ปุรโยธก็ได้เข้าไปต่อว่าปู่พีสมะอย่างรุนแรงกล่าวหาว่าปู่ยังคงออมมือและไม่เต็มใจที่จะสังหารเหล่าปานดบคำดูหมิ่นนี้ทำให้พีสมะโกรธมากวันนั้นเขาจึงปลดปล่อยพลังการรบอย่างเต็มที่ชุนเนี่ยนะครับถูกไล่ต้อนอย่างหนักแต่เขาก็ยังคงไม่กล้าจะยิงสอนสังหารปู่ของตนเองอยู่ดีเมื่อพระกิษณะเห็นทหารปานดบล้มตายและเห็นอรชุนยังคงปล่อยให้ความอ่อนโยนครอบงำหน้าที่พระกิษณะจึงเริ่มโมโหในขณะที่พระอาทิตย์ใกล้จะลับขอบฟ้าพระกิษณะได้กระโดดลงจากรถศึกฟ้าเอาล้อรถที่แตกหักขึ้นมาถือแทนอาวุธมุ่งตรงเข้าไปหาพีสมะเมื่อพีสมะเห็นพระกิษณะพุ่งเข้ามาเขาก็ไม่ได้หวาดกลัวเลยนะครับกางแขนออกด้วยความยินดีพร้อมกับกล่าวว่าหากต้องตายด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ชีวิตของข้าย่อมได้รับเกียรติสูงสุดแล้วอรชุนเนี่ยตกใจมากรีบกระโดดลงไปกอดขาพระกิษณะเอาไว้แล้วก็อ้อนวอนให้พระกิษณะรักษาสัจจะว่าจะไม่จับอาวุธพร้อมกับให้คำมั่นกับพระกิษณะว่าพรุ่งนี้ตนจะต่อสู้กับพีสมะอย่างเต็มกำลังแล้วเมื่อจบศึกในวันนั้นเหล่าปานดบกับพระกิษณะจึงเดินทางไปยังกระโจมที่พักของพีสมะและก็บอกกับปู่พีสมะตรงๆว่าตราบใดที่ท่านยังคงยืนอยู่ในสนามรบพวกเราจะไม่มีวันชนะแน่ขอให้ปู่พีสมะช่วยบอกหนทางที่จะเอาชนะท่านด้วยเถิดพีสมะมองหลานทั้ง5ด้วยความเอ็นดูก่อนจะเปิดเผยว่าตนจะไม่ยกอาวุธต่อสู้กับสตรีหรือผู้ที่เคยถือกำเนิดเป็นหญิงเมื่อหลานปานดบได้ยินเช่นนั้นปานดบทั้ง5จึงรู้ได้ทันทีว่าผู้ที่จะกลายมาเป็นจุดอ่อนของพีสมะนั่นก็คือสิขันธินชายผู้ที่เคยเป็นสิขันธินีหญิงที่เกิดมาเพื่อเป็นเหตุแห่งความตายของพีสมะเพราะแท้ที่จริงแล้วนางสิขันธินีก็คือนางอัมพากลับชาติมาเกิดนั่นเองเช้าวันที่10อรชุนจึงจัดทัพโดยให้สิขันธินนำหน้าส่วนตนก็ยืนอยู่ด้านหลังให้สิขันธินทำหน้าที่เป็นโล่กำบังมีขุนพลฝ่ายปานดบและคนอื่นๆคอยอารักขาอยู่โดยรอบเมื่อพีสมะเห็นสิขันธินพีสมะก็ลดคันธนูลงและปฏิเสธที่จะโจมตีสิขันธินจึงยิงธนูเข้าใส่พีสมะหลายดอกแต่ยอดนักรบพีสมะก็ไม่สะทกสถานเลยก่อนที่อรชุนจะกัดฟันยกคันธนูคานทีวะขึ้นมาแล้วระดมยิงสอนนับพันเข้าใส่ร่างปูร่างของพีสมะพรุนไปด้วยลูกธนูจนไม่มีพื้นที่ว่างแล้วร่วงหล่นลงจากรถร่างของพีสมะเนี่ยนะครับไม่อาจจะสัมผัสพื้นดินได้เลยเพราะมีลูกศรนับไม่ถ้วนค้ำจุนอยู่เบื้องล่างกลายเป็นเตียงสอนอันน่าสะพรึงกลัวแต่ยังไงก็ตามนะครับพีสมะก็ยังคงมีพรที่สามารถเลือกเวลาตายได้เอง
เขาจึงควบคุมลมหายใจและรักษาชีวิตเอาไว้เพื่อรอจนดวงอาทิตย์เคลื่อนสู่ช่วงอันเป็นมงคลเมื่อจบสงครามการล้มลงของพีสมะเนี่ยแหละครับทำให้ทั้งสองกองทัพหยุดรบกันชั่วคราวทั้งสองฝ่ายต่างเข้ามาก้มศีรษะคารวะยอดนักรบผู้ยิ่งใหญ่ที่นอนอยู่บนเตียงลูกศรระหว่างความเป็นและความตายก่อนจะพักรบในวันนั้นไปเมื่อฝ่ายเก่ารบสูญเสียแม่ทัพใหญ่ธุรยศจึงแต่งตั้งโทรณาจารย์ให้ขึ้นนำทัพเพื่อทำสงครามต่อในวันที่ 11และเมื่อพีสมะไม่ได้เป็นแม่ทัพใหญ่แล้วกันนะก็กลับมาจับอาวุธเข้าร่วมสงครามเป็นครั้งแรกโทรณาจารย์นั้นนะครับเป็นทั้งยอดนักธนูและนักวางแผนผู้หลักแหลมเป้าหมายสำคัญของโทรณาจารย์ไม่ใช่การสังหารยุทธิธิระแต่คือการจับพี่ใหญ่ของเหล่าปานดกเป็นๆเพื่อบีบให้สงครามยุติตามความต้องการของธุรโยธแต่โทรณาจารย์รู้ดีว่าตราบใดที่อรชุนยังคงยืนปกป้องยุทธิธิระอยู่แผนนี้ย่อมไม่มีวันสำเร็จแน่ในสงครามวันที่ 12ฝ่ายเก่ารบจึงใช้พวกสัมสัปตกะนำโดยราชาแห่งแคว้นตริคันและพี่น้อง5 คนเป็นเหยื่อล่อพวกเขาท้าทายอรชุนแล้วค่อยๆถอนกำลังออกไปทางทิศใต้เพื่อบังคับให้อรชุนกับพระกฤษณะติดตามออกไปไกลจากกองทัพหลักเมื่ออรชุนออกจากแนวรบโทรณาจารย์ก็เริ่มโจมตียุทธิธิระทันทีฝ่ายปานดกเนี่ยนะครับมีท้าวทรุปัตภริตตัดยุมนะท้าววิราชและก็นักรบคนอื่นๆช่วยกันตั้งรับอย่างเต็มกำลังฝ่ายเก่ารบจึงส่งยอดนักรบราชาคนหนึ่งให้เข้าสู่สนามรบเขาผู้นั้นก็คือท้าวพคทัตกษัตริย์แห่งปราคชโยติสะผู้เชี่ยวชาญการรบบนหลังช้างที่สุดในยุคนั้นท้าวพคทัตเนี่ยนะครับทรงช้างศึกที่ชื่อว่าสุปฏิกะช้างขนาดใหญ่ยักษ์เท่ากับภูเขาเคลื่อนตัวเข้าบทขยี้แนวทหารปานดบงวงของมันกวาดรถศึกจนกระเด็นกระดอนเหมือนกับของเล่นเท้าขนาดมหึมาก็เหยียบย่ำทหารจนล้มตายมากมายแม้แต่พีมะผู้มีกำลังมหาศาลก็ยังถูกช้างสุปฏิกะไล่ต้อนจนเกือบตายอรชุนจัดการกับพวกสัมสัปตกะได้แล้วอรชุนกับพระกฤษณะก็รีบขับรถกลับมายังสนามรบหลักแล้วเข้าปะทะกับท้าวพคทัตอย่างดุเดือดแต่ท้าวพคทัตเนี่ยนะครับต่อสู้ด้วยวิชาธนูไม่ได้เลยเขาจึงใช้ขอสับช้างร่ายมนตราเปลี่ยนมันให้กลายเป็นไวยสนวาสตราอาวุธทิพย์ของพระนารายณ์ที่ได้รับสืบทอดมาจากบิดาของเขาแล้วก็ขว้างมันตรงเข้าใส่อรชุนอาวุธนั้นทรงพลังมากไม่มีมนุษย์ผู้ใดสามารถต้านทานมันได้แต่ก่อนที่อาวุธนั้นจะถึงตัวอรชุนพระกฤษณะกลับยืนขึ้นแล้วใช้อกรับอาวุธนั้นเอาไว้แทนทันทีที่ไวยสนวาสตราสัมผัสกายของพระกฤษณะมหาอาวุธอันร้ายแรงก็สูญสิ้นพลังและกลายเป็นพวงมาลัยดอกไม้หอมไปคล้องอยู่บนคอของพระกฤษณะแทนเพราะอาวุธแห่งพระนารายณ์ย่อมไม่อาจจะทำร้ายองค์นารายณ์ผู้เป็นเจ้าของเดิมได้เมื่ออาวุธสุดท้ายถูกทำลายอรชุนจึงแผลงศรไปสังหารช้างสุปฏิกะก่อนจะยิงศรอีกดอกเข้าไปใส่เท้าพคทัตสิ้นใจตายบนหลังช้างการรบในวันที่ 12จึงสิ้นสุดลงด้วยชัยชนะอันยากลำบากของเหล่าปานดกครับมหาสงครามณทุ่งกุรุเกษตรยังไม่จบจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อทั้งสองฝ่ายไม่เคารพกติกาของสงครามอีกต่อไปเดี๋ยวมาติดตามรับชมกันต่อในวันพุธนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะสนับสนุนช่องดูดิก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงหรือเพียงแค่กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปก็เป็นกำลังใจให้กับพวกเราอย่างมากแล้วล่ะครับใครอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่วันพุธนี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบายอย่าเศร้าใจไปเลยอรชุนมันคือหน้าที่ของเจ้าพลังแห่งไฟจงลุกโชน